ในสมจุสนาหกอังบ่าบาคายบาคายบายสับชุกสับเชยบ่าจะลุกเมนตีประเภทก็จะลุกบ่าไม่อาจจะลุกเข้าจะลุกอัดเข้าบ่าลองโพสจังกลางมันนะ